ลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับเทศบาลเมืองบึงยี่โถจังหวัดปทุมธานีองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่นและภาคีเครือข่ายภาควิชาการจากประเทศญี่ปุ่นจัดกิจกรรมธรรมศาสตร์เพื่อนร่วมทางสังคมสูงวัยครั้งที่2โดยมีสาระสำคัญคือการถ่ายทอดองค์ความรู้และแลกเปลี่ยนผลการขับเคลื่อนงานตามโครงการพัฒนาการจัดบริการสำหรับผู้สูงอายุในชุมชนผ่านการสร้างเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในประเทศไทยที่ธรรมศาสตร์ได้ให้บริการวิชาการสนับสนุนการยกระดับการจัดบริการสุขภาพในอปท39 แห่งทั่วประเทศการกาญจนะประเทศไทยนะครับต้องบอกว่าธรรมศาสตร์เป็นผู้ร่วมเส้นทางในการกระจายอำนาจตั้งแต่20 กว่าปีที่แล้วในการทำกฎหมายการกระจายอำนาจแล้วเราก็ทำอยู่มาเรื่อยๆดังนั้นเราเชื่อมั่นในศักยภาพแล้วเราก็พร้อมที่จะจับมือแล้วก็ส่งมอบความรู้ไปเสริมพลังเป็นหนุนเสริมทั้งเรื่องของเทคโนโลยีจิตใจแล้วก็ร่างกายแล้วก็ความรู้ต่างๆครับ